เข้าใจไหมไอ้พวกเขาวัวนี่มีน้อยขนวัวมันเยอะถ้าพูดเรื่องอภินิหารหน่อยเนี่ยหูสั้นสิบลึบธรรมะเดี๋ยวอย่าสิลืมใส่ละคือบ่เห็นบ่ทุยนี่เอาเมืองเพิ่นแต่เพิ่นขึ้นมือแรกเดี๋ยวเปลี่ยนภาษาก่อนเดี๋ยวจะ ลืมว่าเปิดไลฟ์แล้วครูบาทุยเนี่ยครูบาดูท่านตั้งแต่วันแรกสั่นดินี่ไงถามแน่ถามมาแม่คิดอะไรไม่ออกเลยจะเป็นลักษณะอย่างนั้นก็ว่าว่ามันดูบริสุทธิ์ดีไม่มีความเสแสร้งนะเป็นยังไงก็แสดงออกมาอย่างนั้นนะว่าครูบาทุยนี่เหมือนอาหารอีสานว่าไงคือปนหรือซุปหน่อไม้เหมือนอาหารอีสานครูบาทุยก็ได้อีกรสชาติหนึ่งเห็นไหมแต่ท่านนี่ท่านเป็นคนที่ฟังได้ครูบาทุยนี่ครูบาแย้งทุกท่านก็ฟังได้ถกเถียงกันได้ไม่มีพรรษามีไม่ได้หรอกเราซัด เอาบริสุทธิ์ใจพรรษากันแต่ครูบาทุยเป็นคนมีธรรมลงธรรมเขาพูดว่าพูดความจริงปุ๊บฟังได้ยอมรับว่าตัวเองบกพร่องตรงไหนก็ยอมรับปรับเปลี่ยนแก้ไขเนี่ยคนมีธรรมมันดูกันตรงนี้มันเห็นปุ๊บว่าตัวเองผิดปุ๊บมันแก้ไขได้นี่คือคนมีธรรมพร้อมที่พัฒนาตัวเองตลอดแม้แต่พระอรหันต์ก็ยังผิดพลาดไม่มีใครไม่ผิดพลาดยังพระสองรูปนะพระสองรูปหนึ่งเป็นอาจารย์รูปหนึ่งเป็นลูกศิษย์อาจารย์กับศิษย์เนี่ยถ้าอยู่ในฐานะก็คนละฐานะแล้วใช่ไหมคนหนึ่งเป็นอาจารย์คนหนึ่งเป็นศิษย์มันมีเหตุการณ์หนึ่งมีแม่ออกขาวไปภาวนาที่วัดของท่านนะช่วงนั้นเป็นฤดูหนาวเป็นหน้าหนาวแม่ออกขาวนี่ก็ไปเอาไม้ฟืนที่ท่านขนมาเอามาจุดไฟผิงคุยกันพอหลวงปู่ท่านออกมาเห็นว่าไอ้พวกเนี้ยจุดไฟแล้วไม่ดับหนีไปนอนท่านก็ดุด่าตำหนิติเตียนไว้ว่ามันบรูว่าพอว่าแม่มันนี่ไปแบกหามมันนะซุ่มกาขาวมันวานมาภาวนามันมานั่งสุมหัวคุยกันเนี่ยภาษาอีสานนะท่านก็เลยบอกว่าประชุมพระเลยฉันข้าวเสร็จเก็บบาตรเก็บอะไรเสร็จปุ๊บมารวมกันจะพาไปลื้อกุฏิจะให้ไปลื้อกุฏิไม่ให้มันอยู่แล้วไอ้พวกแม่ขาวพวกนี้ไล่มันหนีหมดมันมาคุยกันมันไม่มาภาวนานี่คือคำสั่งของครูบาอาจารย์ท่านสั่งพระนั่นก็ฉันข้าวจะเสร็จเก็บของเสร็จปุ๊บหมู่คณะก็เตรียมอุปกรณ์มาที่จะไปลื้อกุฏิแล้วองค์ที่เป็นลูกศิษย์องค์หนึ่งเป็นลูกศิษย์เอก
ท่านก็มาบอกหมู่คณะว่าพวกท่านไปภาวนาเถอะเดี๋ยวผมจะไปรื้อคนเดียวเองท่านไม่ต้องมาเสียเวลาเลยท่านไปภาวนาเลยเดี๋ยวผมจัดการเองหมู่คณะก็ว่าท่านจะทำได้ยังไงกุฏิตั้งหลายหลังมันเป็นงานที่ใหญ่มากท่านจะทำคนเดียวได้ยังไงท่านพระลูกนั้นก็ท่านบอกว่าผมทำได้พวกท่านไปภาวนาเถอะทีนี้หมู่คณะก็ไปองค์ลูกศิษย์คนเนี้ยก็เลยเข้าไปหาอาจารย์แล้วก็ไปกราบอาจารย์แล้วก็เรียนบอกว่าอาจารย์ก็เลยถามขึ้นมาว่าอ้าวหมู่คณะไปไหนบอกผมให้ไปภาวนาแล้วอ้าวเราสั่งให้ไปรื้อกุฏิเราสั่งให้ไปรื้อกุฏิทำไมไม่มากันองค์ที่เป็นลูกศิษย์ก็เลยว่าจะไปรื้อทำไมถ้าไม่ให้เขาอยู่แล้วถ้าจะรื้อไม่ให้เขาอยู่แล้วก็ไฟจุดเผาทิ้งไปเลยภาษาอีสานเอาไฟต่ำทิ้งไปเลยจุดเอาไฟเผาทิ้งไปเลยเห็นไหมองค์ที่เป็นอาจารย์ก็บอกว่าอ้าวท่านพูดอย่างนั้นได้ยังไงถ้าเราเผาทิ้งแล้วจะเอาไม้ที่ไหนมาสร้างใหม่หากมีคนมาอยู่ลูกศิษย์ก็สวนเลยได้โอกาสอ้าวในเมื่อจะสร้างอยู่จะรื้อทำไมในเมื่อจะสร้างอยู่จะไปรื้อให้มันเสียเวลาทำไมพออาจารย์ได้ยินอย่างนั้นก็ยิ้มขึ้นมายิ้มท่านพูดถูกแล้วจะจบปัญหาเลยทีนี้เห็นไหมผู้เป็นอาจารย์ก็เป็นผู้มีธรรมเห็นไหมลูกศิษย์ก็เป็นผู้มีธรรมธรรมกับธรรมคุยกันลงที่ความเหมาะสมคือความเป็นประโยชน์สูงสุดนะถกเถียงกันเห็นไหมถกเถียงกันอยู่หรือจะพูดง่ายพระอรหันต์2 องค์ถกเถียงกันได้แต่ลงความเป็นธรรมเป็นกลางถูกแล้วสิ่งที่ท่านพูดมาถูกแล้วก็ยิ้มขึ้นมาถูกต้องจบปัญหาเรื่องนั้นไปคือจบนั่นคือมีปัญหาแต่ไม่มีผู้เข้าไปเป็นปัญหาเข้าใจไหมเนี่ยปัญหามีแต่ไม่มีผู้เข้าไปเป็นปัญหาเคลียร์ก็คือจบเห็นไหมแต่ถ้าเป็นอาจารย์เป็นผู้ที่มีอัตตาเป็นผู้ที่มีอัตตาเป็นผู้ที่มีตัวตนมีความยึดมั่นถือมั่นสำคัญตนว่าตนเป็นอาจารย์จะฟังลูกศิษย์ไม่ได้เลยลูกศิษย์หยุดเงียบพูดยังไงก็ไม่เอาต่อให้ตรงต่อธรรมขนาดไหนก็ไม่เอาเพราะนี่คือคำสั่งของเราผู้เป็นอาจารย์เห็นไหมแต่หากเป็นผู้มีธรรมกับผู้มีธรรมคุยกันในฐานะที่ว่านั่นคือประโยชน์คือเรื่องของกุฏิจะทำอย่างไรถึงจะเป็นประโยชน์สูงสุดจะลื้อหรือไม่ลื้อจะลื้อก็เพราะเหตุใดไม่ลื้อเพราะเหตุใดพอคุยกันลงปั๊บจบปัญหานี่คือคนมีธรรมคุยกันลงเขาเรียกว่าลงตรงธรรมลงตรงธรรมคุยกันง่ายนะอย่างนี้ถูกไหมไม่ได้เอาความคิดตัวเองตั้งไม่ได้เอาความอยากตัวเองตั้งความเป้าหมายตัวเองเป็นที่ตั้งเอาประโยชน์สูงสุดเป็นที่ตั้งไม่เดือดร้อนอย่างเงี้ยเห็นไหมที่หลวงตาสินทรัพย์ท่านบอกว่าปัญหาน่ะมีแต่ไม่มีผู้เข้าไปเป็นปัญหาเนี่ยได้ยินอยู่ทุกวันไม่มีหรอกมันไม่มีหรอกวันที่ไหนจะไม่มีปัญหาทุกที่มีปัญหาหมดนะอยู่กัน2 คนมันก็มีปัญหาอยู่3 คนมันก็มีปัญหาอยู่100 คนมันก็มีปัญหาทุกที่มีปัญหาหมดนักปฏิบัติธรรมเนี่ยผู้ใดที่ออกเป็นผู้ที่แก้ปัญหาได้ปลดตัวเองมาจากปัญหานั้นได้นั่นแหละคือการปฏิบัติธรรมจริงๆคนที่ฉลาดที่สุดคือคนที่พบปัญหาบ่อยที่สุดไม่ใช่หนีปัญหาคนที่มีธรรมเข้าถึงธรรมแล้วย่อมรองรับคนได้ทุกสภาวะทุกคนรับได้หมดรองรับเขาได้อย่างหลวงตาเนี่ยเนาะอยู่กับกูเนี่ยโอ้ยสนุก
ฮะกูมาแบบไหนหลวงตาก็ไปกันอ่ะร้องเพลงหลวงตาก็เฮิบโอ้สนุกจริงๆครูบาอยู่ด้วยเนี่ยว่าเขาร้องเพลงกันสนุกสนานเลยเพราะอะไรเพราะอยู่กับคนที่เขาเป็นอย่างนั้นถ้าจะไปเก๊กท่าเป็นพระอรหันต์นะเนี่ยไปเก๊กท่ากลัวเสียฟอร์มพระอรหันต์จะเลือกแต่สิ่งดีๆนั่นเหรอสิ่งไม่ดีจะไม่เอาเหรอไหนว่าใจนี้เป็นกลางฮะไหนว่าใจเป็นกลางคนดีก็เอาคนไม่ดีก็เอามันก็ต้องได้หมดสิถูกไหมไม่ใช่ว่าอู้ขี้เหล้าเมายาเข้าวัดไล่เขาหนีเอาแต่คนดีๆเห็นไหมอย่างหลวงตาเนี่ยเอาหมดแล้วมันเกินกำลังเกินอะไรแล้วค่อยว่ากันอีกทีแล้วมันสุดวิสัยแล้วมันแก้ไขไม่ได้แล้วอยู่แล้วเดือดร้อนหมู่คณะก็ต้องเลือกเอาคนหมู่มากถูกไหมมันก็ต้องเลือกเอาคนหมู่มากไว้ก่อนรักษาคนหมู่มากไว้ก่อนคนที่ก่อความวุ่นวายก็เชิญออกไปซะเห็นไหมในเมื่อมันแก้ไม่ได้แล้วก็ต้องเชิญออกแต่ถ้าพอแก้ได้อยู่ก็เอาดึงล้างกันช่วยกันอยากให้ไปเห็นดวงตาอยู่กับกูนี่สนุกเลยเราบอกเลยไม่มีพระในโลกใบนี้ไม่มีอีกแล้วอย่างนี้ที่อยู่กับคนบ้าได้เขาบ้าหลวงตาก็บ้าด้วยบ้ากว่าจนกูอากูนี่ออกปากว่าเราว่าเราบ้าแล้วนะหลวงตานี่บ้ากว่ารู้จากคนบ้ากลายเป็นคนไม่บ้าเลยรู้สึกว่าตัวเองไม่บ้าเลยเพราะหลวงตาบ้ากว่าโอ้ยอัศจรรย์ใจนี่มันอัศจรรย์ใจจริงนี่พ่อแม่ครูบาอาจารย์เห็นไหมอยู่ด้วยแล้วมีความสุขนี่คนพาพ้นทุกข์ด้วยนิสัยของท่านเป็นอย่างนั้นเห็นไหมใจนี่ยังไม่ถึงหรอกหลวงตานะอย่าไปพยายามหยั่งใจท่านเลยยังไม่ถึงขนาดท่านให้ไปท่านยังไม่หวงเลยคนเห็นเขาให้ยังหวงอยู่แค่เห็นหลวงตาแจกเงินนี่ก็หวงแล้ววันก่อนนี่หลวงตาแจกลอตเตอรี่ไปเท่าไหร่รู้ไหมฮะแจกลอตเตอรี่เนี่ยเขามาขายไอ้คนขายลอตเตอรี่เนี่ยเดินมาหาพระมาหาครูบานี่ก่อนเพื่อนบอกครูบาซอยซื้อเนี่ยว้ายแบบพระยังซื้อลอตเตอรี่ได้ครับวันนี้หลวงตาเดินมาเมาบอกงี้เลยแต่เรานี่กลับโง่ไม่ฉลาดเห็นไหมเรากลับไปตำหนิเขาด้วยนี่ตัวครูบาเองเนี่ยเราบอกว่าห้วยพระยังเป็นยังพระยังขึ้นซื้อลอตเตอรี่ได้เห็นไหมนี่เราโชว์ความโง่ตัวเองหลวงตาสอนขึ้นมาทันทีเลยเดินมาเห็นว่าเมาหมดไปเท่าไหร่รู้ไหม200,000ได้ยินอย่างนี้รู้สึกหวงไหมรู้สึกเสียดายไหมแต่หลวงตาบอกนั่นแหละไม่ได้เสียเลยมีแต่ได้คนได้ก็ได้ความสุขได้รับความเมตตาถ้าแจกมันคนละ100เนี่ยมันจะมีค่าเท่าไหร่แค่100 เดียวแต่แจกลอตเตอรี่นี่6 ล้านนะใบหนึ่งทุกคนนี่มี6 ล้านอยู่ในมือหวังว่าจะถูกลอตเตอรี่มันก็ตลกดีนะแล้วก็ความรู้สึกคนนี่มันสำคัญที่สุดแล้วทีนี้พอได้เขาได้ความรู้สึกเขามาเป็นมิตรทีนี้จะป้อนธรรมะคุยธรรมะเขาก็เปิดใจฟังเห็นไหมไม่ต่อต้านเขาจะไม่ต่อต้านเลยเขาจะเปิดใจรับฟังหลวงตาพูดอะไรวันนี้ฟังหน่อยพอฟังไปฟังมามันก็ซึมซับเข้าไปก็เริ่มฉลาดขึ้นมาเห็นไหมมีแต่ประโยชน์ล้วนๆไม่มีเสียเลยไม่มีอะไรเสียเลย
มีที่ไหนคนแจกลอตเตอรี่200,000นะฮะแล้วท่านสอนเราตรงต่อหน้าเราด้วยนะแล้วบอกอู้พระอีหยังก็สิซื้อลอตเตอรี่ได้เขาว่าเขามาขายเราเขามาขอความเมตตากับเราแต่เรากลับปฏิเสธหลวงตาเดินมาพอดีเมาว่ะเราก็ว่ามันคงไม่เยอะหรอกเมามันมาหลายเจ้าไงโอ้โหเป็นตบเลยหมดไป200,000ว่าอย่างนั้นโยมแปะบอกหลวงตาไม่รู้หรอกว่าหมดเท่าไหร่แต่ทุกคนนี่ถือใบละ6 ล้านอยู่ในมือไม่ได้คิดว่าใบ100นะเงิน100 ใบละ6 ล้านมีแต่ความหวัง6 ล้านเนี่ยมึงจิบหายกันวันเลขออกนี่แหละ มันก็จะมีคนถูกอยู่หรอกเห็นไหมมันเยอะขนาดนั้นนะนี่ความเมตตาผู้ที่มีความเมตตาใครอยู่ใกล้แล้วต้องไม่ทุกข์ไม่ใช่จะเมตตาแต่พักพวกตัวเองอันนี้เมตตาไม่มีประมาณเลยเจอใครก็เมตตาหมดให้หมดอย่างใครจะมาบวชอย่างเงี้ยมันลาบเอาหมดนะถ้าไม่ได้สนใจด้วยบวชกี่วันบวชวันเดียวก็ไม่ได้บวช1 วันก็ไม่ได้ทำชั่ว1 วันท่านพูดอย่างนั้นบวช2 วันก็ไม่ได้ทำชั่ว2 วันมันอัศจรรย์นะว่านะนี่มีธรรมะล้วนๆเป็นธรรมะที่ไม่ต้องใช้คำพูดในการสอนเป็นการกระทำถ้าเราสังเกตดูอยู่เราจะเห็นว่านี่คือธรรมแท้ๆเลยเมตตาก็เมตตาจริงไม่ต้องพูดอะไรคนมองเลยพระอะไรซื้อลอตเตอรี่ซื้อแจกคนนี่ก็ไม่ได้ซื้อมาลุ้นเองซื้อแจกเขาซื้อด้วยความเมตตาเขานั่นแสดงว่าหลวงตามหาบัวนี่ก็คงผิดเหมือนกันเพราะหลวงตามหาบัวนี่ก็เจออะไรก็ซื้อดาดเหมือนกันลงตลาดไหนนี่เมาหมดเลยช่วยแม่ค้าแล้วก็ไปแจกคนนั่นคือตัวอย่างที่ท่านทำไว้ดีแล้วนี่ผู้มีธรรมมันไม่มีประมาณหรอกท่านจะไม่หวงเงินเลยเพราะท่านเป็นผู้ใช้เงินแต่ท่านฉลาดใช้ด้วยไม่ได้ใช้แบบสุรุ่ยสุร่ายไม่ใช่แจกด่าดานไม่รู้เรื่องรู้ราวหมู่นักภาวนาท่านก็กันได้หมดถูกไหมล่ะส่วนนี้ส่วนของแม่ชีจันก็กันไว้นะส่วนก่อสร้างก็กันไว้ส่วนแม่ชีเจิ้นก็กันไว้ส่วนครูบาทุยก็กันไว้ดูแลหมู่คณะพระสงฆ์กันไว้หมดเห็นไหมท่านเป็นผู้บริหารเป็นคนที่ฉลาดมากจะไม่ให้เดือดร้อนเลยในวัดนี่เคยขาดอาหารสักวันไหมครูบาว่าอยู่นี่กินอย่างกับห้องเต้เลยนะทุกวันนี่พิสูจน์ได้เลยว่าอาหารดีไม่ดีดูครูบาเนี่ยเป็นนกเพนกวินนะตอนนี้เห็นไหมนี่คือหลักฐานปฏิเสธไม่ได้นี่คือหลักฐานตอนเรามาเราไม่ได้อ้วนนะเรามาในหุ่นเพียวออกมาจากป่านะพระป่าสายเพียวหุ่นดีมาอยู่นี่จะเท่าหลวงตาแล้วพุงเนี่ยมีหลักฐานเลยเนี่ยเห็นไหมโอ้แล้วว่าโอ้เนี่ยความเมตตาของครูบาอาจารย์นะท่านจะไม่ให้วุ่นวายเลยจะไม่ให้คนภาวนาอยู่ในวัดเนี่ยต้องมากังวลเรื่องอาหารเรื่องที่อยู่อาศัยเรื่องนั้นเรื่องนี้พยายามทำมันเต็มที่หมดขนาดท่านขจัดความกังวลออกให้นะเรายังพากันไปหาเอาเรื่องไม่เป็นเรื่องมาใส่ใจเราอยู่ท่านพยายามขจัดปัญหาออกให้ก็ยังเอาเข้ามาผงซักผ้าก็ยังแบ่งซองกันนะแล้วได้ยินข่าวอยู่นะก็น่าขำอยู่นะว่ามีการขโมยผงซักผ้ากันแต่เราว่าโจรมันก็ดีเหมือนกันนะมันแบ่งครึ่งให้
ยิ่งแล้วมันเจ๋งมากโจรมีเมตตามันไม่เอาไปหมดข้าวก็แบ่งใช่ไหมข้าวเนี่ยเก็บไปเนี่ยมันก็แบ่งครึ่งให้ผู้โจรมันมีเมตตามากเลยนะถ้ามองในมุมอีกมุมหนึ่งนะตังค์ก็เหลือไว้ให้ครึ่งหนึ่งขโมยตังค์อย่างเงี้ยว่าเขาขโมยตังค์เนี่ยว่าเขาขโมยตังค์โอ้ยตังค์เท่าไหร่นะไม่รู้กี่พันไม่รู้ก็เหลือไว้ให้ตั้งเยอะเหลือไว้ตั้งครึ่งหนึ่งนะเกินครึ่งใช่ไหมเอาไปไม่กี่ร้อยเอาไป1,200เหลือ3,900อุ้ยน่ะโจรมีเมตตาโอ้ยเบิดคำสิเบาจ้าใครมันสิเป็นหลักของกันอันนี้มีใครไปขโมยหรอเนี่ยยาสีเบาหัดปนนั่นออกซื้ออยู่นั่นแหละเนี่ยสมมติว่าเขาขโมยจริงแล้วกันนะสมมติว่ามีคนขโมยจริงแสดงว่าโจรนี่มีจิตสำนึกดีอยู่บ้างเห็นไหมมีน้ำใจแบ่งปันมีมีรู้จักแบ่งปันอยู่มีที่ไหนให้มันแบ่งข้าวครึ่งหนึ่งโอ้ยนะก็อยากหัวอยู่ได้เลยให้หัวจังบาทนะต่ออดมาไหวอย่างเงี้ยก็ได้ยินข่าวหัวไปก่อนนะตั้งว่าโอ้มันดีนะถ้าใจมันกว้างนะมันจะไม่เสียดายของพวกนี้นะแม้แต่ของที่มันเสียไปเนี่ยมันจะไม่เสียดายเลยมันจะไม่ทำให้ตัวเองทุกข์เพิ่มในเมื่อมันเสียไปแล้วนะในเมื่อมันเสียไปแล้วใจที่มันฉลาดมันฝึกไว้ดีแล้วเนี่ยมันจะไม่ทำให้ตัวเองทุกข์เพิ่มเสียแล้วก็เสียไปเหมือนหลวงตาน่ะถ้าเรื่องมันเกิดขึ้นแล้วหลวงตาจะเงียบท่านจะไม่พูดจะให้ไปบอกอย่างในเมื่อมันเกิดแล้วมันเสียไปแล้วมันเป็นไปแล้วจะให้บอกอีกอย่างนี่คำพูดหลวงตาทำไมหลวงตาไม่เรียกเขามาคุยกันบ้างเสียให้คุยอีกอย่างในเมื่อมันเกิดไปแล้วเสียให้เขาไปหาเอาคนผิดหรือเปล่าในเมื่อเราไปหาผิดหาถูกมันต้องมีคนหนึ่งที่ผิดในนั้นน่ะที่นี่เสียนะทีนี้เห็นไหมมันไม่ได้อย่างนั้นน่ะมันทำไม่ได้ปัญหานั้นต้องจบโดยที่ไม่มีใครเข้าไปเป็นปัญหาคือหยุดทั้งสองฝ่ายต้องหยุดแล้วก็เงียบไปแต่ละคนต่างคนต่างรักษาตนจะให้ไปเป็นปัญหาไม่ได้ถ้าไปไต่สวนเอาความผิดเมื่อไหร่นะจะมีคนหนึ่งที่ต้องผิดหลวงตาท่านไม่พูดเลยจะพูดทำไมในเมื่อมันเป็นไปแล้วเหมือนครูบดลบอกไอ้เรื่องขังสุ่มเห็นไหมขังจิตนะเอาสุ่มไก่มาขังว่าขังจิตมีสำนักหนึ่งเขาทำกันนะครูบดลก็เลยบอกถามหลวงตาบอกหลวงตาว่าหลวงพ่อแต่คือบอกเขาเนี่ยสิบอกอีกอย่างมันขังไปแล้วมันเห็นไปแล้วสิบอกอีกอย่างอยากถือเลขไรเอาซุ่มขังเจ้าของจือบ่เขาตัวมาขังเราจะถือเลขเย้ไปเบิดมีผู้ใดไปขังในยี่นี่มีบ่นั่นแหละถ้าคนฉลาดนะของที่มันเสียไปแล้วให้มันเสียไปอย่าให้ใจมันเสียเหมือนแม่ชีจันทร์แม่ชีจันทร์ครูบยุทธตอนที่ยังไม่บวชครูบยุทธไปสตาร์ทรถวันนั้นจะไปไหนนะจะไปตลาดไปซื้อของวันนั้นถวายพระนักปกที่ทำนมจะไปซื้อของแล้วจอดรถเข้าเกียร์ไว้ครูบยุทธรีบจะสตาร์ทรถก็เอาขาขึ้นไปเหยียบคาร์ทไว้โดยที่ตัวเองเปิดประตูแล้วไม่ขึ้นบนรถเห็นไหมแต่เอาขาไปเหยียบคาร์ทไว้ยื่นขาไปแล้วจะไปกดสตาร์ทพอสตาร์ทตุ่มรถก็พุ่งเลยปล่อยคาร์ทมันพุ่งเลย
ยุบ แทนที่จะเสียแทนที่จะทุกข์กลับนั่งขำกึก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 อยู่นี่คนนี้นั่งขำอยู่เห็นไหม ไปทำอะไรอยู่ตรงนั้นขึ้นมา แล้วเลือดออกเลยนะวันนั้นเนาะ ใช่ใช่ใช่ เลือด ค่ะ ออก ใช่ค่ะ เห็นไหมในเมื่อมันชนไปแล้วจะให้ทำยังไง ใช่ จะให้ไปเสียดายเหรอนั่นก็ตัวเองโง่ไงทุกข์ซ้ำสองแทนที่จะทุกข์แค่รถชนไปแล้วก็จบไปแล้วอย่าให้มันทุกข์มากไปกว่านั้นเนี่ยตัวอย่างเขาเรียกว่าเป็นผู้ที่ฉลาดแล้ว จิตที่ฝึกไว้ดีแล้ว มันฉลาดอย่างนี้นี่ตกเขานี่ตกเขาครูประยุทธ์บอกว่าอะไรรู้ไหมน่าจะคงได้เอาคอปเตอร์เอาฮอมาค้นหาจะตกลงไปกิ้งลุกขึ้นมาได้ขำตัวเองคือมันลงมาได้ยังไงวะ เห็นไหมนี่ใจก็มันตกไปแล้วจะให้ทุกข์ยังไงล่ะมันตกไปแล้วนี่จะให้ทุกข์ซ้ำสองเหรอนี่เห็นไหมนี่ยกตัวอย่างนะยกตัวอย่างว่ามันจะต้องเป็นอย่างนี้ผู้ที่เป็นนักปราชญ์บัณฑิตเป็นผู้ฝึกใจต้องเป็นอย่างนี้เหมือนรองเท้าหายอย่างนี้รองเท้าหายครูบาไปถอดรองเท้าไปบิณฑบาตแล้วถอดไว้ข้างรถแล้วกลับมารองเท้าหายนึกว่าดีเหมือนกันว่าจะได้คู่ใหม่เห็นไหมแทนที่จะทุกข์กับรองเท้าหายเรากลับว่าดีเหมือนกันเราจะได้คู่ใหม่หรือถ้ามันไม่ได้ไม่มีรองเท้าเลยไม่มีใครให้เลยดีเหมือนกันเราจะได้ฝึกเดินเท้าเปล่าเห็นไหมมันมีที่ไปของมันหมดนะฉลาดในการวางใจความทุกข์ก็ไม่เกิดละนี่คือผู้มีปัญญาฉลาดในการวางใจอันนี้ยังรองเท้าเสียข้างเดียวก็บ่นกันแล้วมีนินทาพระวันนี้จะนินทาพระแต่ไม่ใช่วัดนี้หรอกนะไม่ใช่วัดนี้ นินทาพระมีพระรูปหนึ่ง5 พรรษาแล้วก็พระบวชใหม่บวชยังไม่ถึงพรรษาท่านมาถอดรองเท้าไว้ตรงไหนไม่รู้นะแต่ท่านคิดว่าท่านถอดไว้ตรงโรงปานะพระที่ไม่ถึงพรรษานั่นน่ะมีเขาเรียกว่าชอบใส่รองเท้าคนอื่นไปถ้ารองเท้าหายไปเอากับท่านเจอเลยเพราะท่านจะแต่หลงลืมคนแก่นะ60แล้วอายุ60แล้วเป็นคนหลงลืมพระรูปนี้ไม่เห็นรองเท้าตัวเองก็โวยวายขึ้นมาใครใส่รองเท้าผมไปเนี่ยไม่รู้จักดูว่ารองเท้าตัวเองเป็นยังไงใส่รองเท้าคนอื่นไปไม่มีสติสำรวมระวังว่าไปบ่นไปมีแต่ทุกข์ดังนั้นเราก็นั่งกินกาแฟเราก็ดูอยู่พอพระรูปนั้นท่านเดินมาก็ไปท่านเอารองเท้าผมไปใช่ไหมองค์นี้ก็ลืมเป็นคนลืมก็ไม่รู้ว่าตัวเองใส่ไปหรือเปล่าเพราะเป็นคนลืมไงแกเป็นคนที่ขี้ลืมท่านก็ปฏิเสธว่าท่านผมไม่ได้ใส่ไปเห็นไหมท่านก็ไปหาให้นะแต่ท่านไม่แน่ใจว่าท่านใส่หรือไม่ใส่ไงท่านก็ไปหาให้แต่ไม่เจอองค์นี้ก็บ่นเพราะมันไม่เห็นรองเท้าบ่นแล้วบ่นอีกทุกอย่างไปเจออยู่ไหนรู้ไหมหน้าห้องน้ำตัวเองใส่ไปจอดไว้หน้าห้องน้ำเราบอกว่าแค่รองเท้าคู่เดียวได้ทำให้วัดวุ่นวายได้ขนาดนี้นี่บวชมา5 พรรษายังไม่รู้เรื่องรู้ราวอะไรเลยนะเห็นไหมกิเลสเต็มหัวใจอยู่ยังไม่รู้เลยรองเท้าคู่เดียว75 บาทรองเท้าแค่75 บาทห่วงนี่เลยสำคัญตนว่าเป็นผู้มีธรรมได้ยังไงแทนที่จะเหมือนเรื่องไปทำโรงทานเหมือนกันเห็นไหมตัวเองตั้งใจจะไปทำโรงทานไปให้ทานเนี่ยนะจะไปแจกไปให้ทานเนี่ยพอไปตั้งโรงทานปึก
เริ่มทะเลาะกันตั้งแต่จองโรงทานนะล็อกนั้นของกูล็อกนี้ของมึงจองกันสับป้ายก็เอาละนู่นอันนี้เรื่องจริงเลยเวลาไปแจกที่นี่คนมาเอาต่อแถวเอาเยอะก็ไม่ได้ว่าเขาเอาเยอะก็ไม่ได้ว่าเขาอย่าเอาเยอะเดี๋ยวคนอื่นไม่ได้ทำไมไม่ให้มันเยอะๆก็ว่านะมันอยากได้เยอะก็ให้มันไปเยอะๆใครอยากได้เยอะเอาไปเยอะนั่นมันจึงจะถูกต้องเรามาสละออกนี่เรามาแจกเรามาให้แล้วนี่ทำไมเรายังหวงไว้อยู่ทำไมต้องไปกำหนดกฎเกณฑ์ เนี่ยให้ไปเลยอยากได้เท่าไหร่หยิบไปเลยยิ่งหมดเร็วเท่าไหร่ยิ่งดีแสดงว่าของเรานี่มันเจ๋งคนนี่ชอบหมดเร็วเห็นไหมไม่เหนื่อยด้วยแป๊บเดียวหมดแล้วถือว่าจบภาระหน้าที่เราได้ทานนะคนอยากได้ก็ได้ตามสิ่งที่ตัวเองต้องการคนอยากให้ก็ให้จนหมดเนื้อหมดตัวจริงๆหมดในสิ่งที่ตัวเองทานมาเพอร์เฟกต์ไหมเห็นไงแต่กลับหวงอยู่เยอะด้วยลงทานอย่างเงี้ยเราเห็นมากับตาแล้วนี่มันทานด้วยความไม่รู้เห็นไหมทานจริงๆมันต้องโอ้ยให้ไปเลยอย่าได้มีข้อแม้เลยการให้นะให้ไปให้หมดเห็นไหมนี่ล้วนแต่เป็นธรรมะทั้งนั้นนี่แหละคือธรรมะไม่ใช่การไปนั่งหลับหูหลับตาไปนั่งโอ้อย่างนั้นเป็นการฝึกสมาธิฝึกความสงบให้เกิดขึ้นเพื่อที่จะให้พอสงบแล้วเกิดขึ้นแล้วเพื่อที่จะมาเห็นอารมณ์ตรงนี้สองสิ่งนี้ต้องควบคู่กันไปข้างนอกก็ต้องได้ข้างในก็ต้องได้ควบคู่กันไปข้างนอกก็ต้องละเอียดข้างในก็ต้องละเอียดถ้าข้างนอกยังสละไม่ได้อย่าพูดถึงข้างในเลยไม่มีทางดูกันตรงนี้แหละธรรมะชีวิตนี่แหละคือธรรมะอยู่ยังไงไม่ให้ทุกข์นี่แหละจนสิ้นไปแห่งทุกข์เข้าใจไหมอยู่อย่างไรไม่ให้ทุกข์อยู่กับโลกทำอย่างไรมันถึงจะทุกข์น้อยที่สุดแล้วก็จนสิ้นไปแห่งทุกข์นะนี่คือธรรมะล้วนๆอย่างเราไปสวดมนต์แผ่เมตตาเนี่ยเอานั่งสวดมนต์เสร็จก็แผ่เมตตานู้นไม่รู้แผ่ไปไหนประมาณไหนมั่งแผ่ออกไปไม่มีประมาณพอมีคนมากระทบเราหน่อยเมตตาเขาไม่ได้ให้เขาไม่ได้เขาขอนี่หน่อยให้เขาไม่ได้กลับว่าเขาอีกมันเมตตายังไงไอ้ที่ฝึกมาใช้ไม่ได้เลยล่ะอันนั้นมันเป็นนั่งฝึกเมตตาอย่างนั้นคือการฝึก ของจริงคืออยู่อย่างนี้ใช้ชีวิตมันต้องเมตตาได้ทุกอย่างไม่มีประมาณ วันนี้ก็พูดเรื่องชีวิตซะหน่อยตัวนี้มันต้องแจ้งก่อนที่จะเข้าไปถึงทำละเอียดทำพ้นทุกเช็คตัวเองให้ดีว่าสิ่งที่ครูบาพูดไปวันนี้ตัวเองบกพร่องตรงไหนแล้วแก้ไขมันซะจะได้ประโยชน์มากใจเรามีความเมตตาเต็มหรือยังเรียกว่ามีเมตตาเป็นบารมีเมตตาเต็มหรือยังความอดทนเนี่ยเราเต็มหรือยังความเพียรเนี่ยเราพร้อมเราเต็มหรือยังเช็คตัวเองตรงนี้
ทุกคนรู้หมดแหละว่าตัวเองขี้เกียจหรือไม่ขี้เกียจจะทำตามหรือจะฝืนมันเท่านั้นนี่คือการปฏิบัติจริงๆขี้เกียจหมดละแต่จะฝืนใจตัวเองไหมถูกไหมมีใครบ้างว่าไม่รู้เลยว่าตัวเองขี้เกียจมีไหมทุกคนรู้หมดโอ้ไม่อยากตื่นเลยนอนแสบนาฬิกาปลุกแล้วก็กดปิดแล้วก็เอาอีกสักหน่อยนะเห็นไหมมันรู้อยู่ว่าตัวเองเป็นยังไงน่ะจะฝืนหรือจะไม่ฝืนเท่านั้นเองการฝืนนั่นแหละคือการฝึกการฝืนใจนี่แหละคือการปฏิบัติจริงๆฝืนเข้าไปจนเป็นนิสัยเป็นความเคยชินเป็นนิสัยทีนี้ตื่นก่อนนาฬิกาปลุกด้วยซ้ำตื่นมาปุ๊บปิดนาฬิกาปั๊บพอดีเห็นไหมเป็นไหมตื่นก่อนนาฬิกาปลุกประมาณ1 นาทีนี่แหละตื่นก่อนไม่เกินนี้ครูบาเนี่ย2:59ตื่นก่อนนาฬิกาปลุก2:59ตื่นปั๊บแล้วเราจะไม่นอนก่อน4 ทุ่มถ้าไม่ถึง4 ทุ่มเราจะไม่นอนชีวิตมันต้องมีระเบียบมีกฎบ้างให้มันเป็นนิสัยและจะไม่ตื่นหลังตี 3ต้องตื่นแล้วเว้นแต่ว่าออกงานเฉพาะกิจที่ไปอยู่กับหมู่คณะที่จะต้องตื่นในเวลาที่สมควรตื่นอันนั้นเว้นไว้แต่ถ้าอยู่ที่นี่เป็นอย่างนี้เป็นนิสัยเลยฝึกจนเป็นนิสัยอาจจะนอน5 ทุ่มก็ได้แต่จะไม่นอนก่อนมีน้อยนักน้อยหนาถ้าไม่ป่วยเว้นแต่ตอนที่ป่วยเท่านั้นเองนี่เราฝึกจนเป็นนิสัยเองครับตื่นก็คือตื่นเลยจะไม่มีอีกสักหน่อยหนึ่งนะไม่มีเลยลืมตาขึ้นมาปุ๊บคือรู้สึกตัวปุ๊บมันจะจับลมปั๊บนิวรณ์หายพับเข้าใจไหมความเกียจค้านหายความซึมเขาเรียกอะไรเสื่องซึมหายเพราะสติจับลมปั๊บเป็นอัตโนมัติเห็นไหมตื่นขึ้นมาต้องรู้ลมก่อนอันดับแรกตื่นปุ๊บรู้ลมแรกเลยปั๊บหายใจรู้เลยพูดมันว่าหายใจออกโทนิวรณ์หายหมดเลยลุกขึ้นแปรงฟันล้างหน้าทำภารกิจมีสติตื่นตัวตื่นรู้สมควรตื่นแล้วนี่เราต้องทำอย่างนี้เราจะเห็นอารมณ์ขี้เกียจหรือไม่ขี้เกียจอยู่เห็นอารมณ์อยู่ข้างในนั้นเห็นความง่วงเหงาหาวนอนอยู่เห็นความพอใจความไม่พอใจอยู่เนี่ยนี่ล้วนแต่เป็นโจทย์ที่เราต้องแก้ครับนี่แหละคือกิเลสที่เราต้องแก้ไขมันวิธีแก้ง่ายมากสวนมันเท่านั้นเองเนี่ยเขาเรียกว่าทวนกระแสอารมณ์นั้นเข้าไปทวนจิตต้องทวนกระแสเรารู้อยู่ว่าสิ่งนั้นเป็นสิ่งที่ไม่ดีเป็นสิ่งที่ทำไปแล้วเสื่อมถูกไหมลองเคยตื่นสายสักวันดูสิวันที่ 2มันก็จะเอาอีกแล้วมันเคยไงมันเคยเรากินข้าวเสร็จเคยง่วงเคยนอนเอาแล้วมันจะพร้อมที่จะไหลลงที่ต่ำเสมอเราต้องฟื้นทวนกระแสนี่แหละเราฝึกได้ทำได้ด้วยอยากพูดเนี่ยไม่พูดเราก็ทำได้เห็นไหมทำได้กับ
ไม่ทำทำไม่ได้กับไม่ทำไกลกันคนละโยชน์ไอ้คำว่าทำไม่ได้นี่เหาะให้ดูหน่อยเอาเหาะให้ครูบาดูหน่อยทำได้ไหมเนี่ยเขาเรียกว่าทำไม่ได้หายตัวให้ดูหน่อยเนี่ยเขาเรียกว่าทำไม่ได้นะแต่ไอ้ฝืนตื่นน่ะมันขี้เกียจปุ๊บฝืนปุ๊บนี่ทำได้ไหมทำได้นะเนี่ยนี่ทำได้นะมันอยากพูดไม่ให้มันพูดเนี่ยทำได้ไหมทำได้นะก็ลองมีคนเอามีดมาจี้คอดูสิมึงว่ากูแทงคอมึงอย่าได้เงียบกิ๊บจริงไหมจากดาเขาช่วยช็อตเขาเอาปืนขึ้นมายกจี้ไปพูดอีกคำเดียวนี่โป่งเงียบกิ๊บเห็นไหมนี่คือความเป็นจริงแต่มันไม่ยอมทำต่างหากทำได้กับไม่ทำนี่จริงคนละอย่างกันเลยไกลกันมากคนละฟ้ากับเหวนะเข้าใจนะที่ครูบาพูดอย่างนี้นี่ตัวนี้ได้ปัญญานะที่เราพูดไปเนี่ยได้เทียบเคียงกับประสบการณ์ตัวเองเกิดประโยชน์มากจะได้รู้ว่าตัวเองนี่ยังบกพร่องตรงไหนปรับปรุงแก้ไขเข้าไปสู่ภูมิของความเป็นมนุษย์สมบูรณ์เข้าไปสู่ความไม่เบียดเบียนผู้อื่นไม่เบียดเบียนตนเห็นไหมมีคำถามไหมมีค่ะคำถามจากคุณลมหายใจคือชีวิตนะคะสอบถามเหตุผลทำไมครูบายอมสละทิ้งทุกอย่างทางโลกทั้งที่ครูบามีครบทุกอย่างขอบคุณครับเราล้มเหลวครูบาเป็นคนที่ล้มเหลวในการหาความสุขจากโลกนี่เรามุ่งหาความสุขที่เป็นสาระแท้ๆความสุขที่เป็นความสุขที่จริงแท้ทุกคนบนโลกนี้ล้วนแสวงหาความสุขทั้งนั้นถูกไหมมีครอบครัวเพราะอะไรมีลูกเพราะอะไรมีทรัพย์สมบัติเพราะอะไรก็เพราะความสุขทั้งนั้นแต่มีแล้วก็อย่างนั้นนะว่าก็ยังทุกข์อยู่เหมือนเดิมยิ่งมียิ่งทุกข์เงินในบัญชีลดลงมาหน่อยนึงนี่เอาแล้วโอ้ยเมื่อก่อนก็ไม่ได้มีนะแต่พอมีแล้วมันลดลงมาหน่อยนึงเอาละโอ้ยเห็นไหมมีแต่ทุกข์ทั้งนั้นเราจึงเป็นคนที่ล้มเหลวในการหาความสุขจากโลกมันบอกโหนี่กูตายทิ้งเฉยๆนะเนี่ยนี่กำลังเหนื่อยตายเปล่าเหนื่อยตายทิ้งเราเหนื่อยกับการทำงานอยู่เหนื่อยกับการแสวงหาสมบัติของโลกใบนี้เรากำลังเหนื่อยตายเปล่าแม้แต่ขนเส้นเดียวก็ไม่สามารถเอาไปด้วยได้เราเหนื่อยตายเปล่าแล้วเราไม่พบความสุขจริงในนั้นล้วนทุกข์มีแต่ทุกข์ทั้งนั้นเอาความเพลินนั้นเป็นความสุขไปเที่ยวตรงนั้นตรงนี้ทีก็ว่าตัวเองมีความสุขเขาเรียกว่าเอาความเพลินมีแต่ความเพลินกบไว้เราจึงบอกว่าโอ้โหนี่เรานี่กำลังเหนื่อยตายเปล่าเลยนี่หว่ามันมีไหมล่ะความสุขที่มันเป็นความสุขแท้ความสุขที่ไม่ทุกข์เลยมีไหมมันก็ไร้สิ้นหนทางไปเหมือนกันนะถ้าจะพูดนะมันคิดด้วยสติปัญญาตัวเองไม่ได้อีกแล้วมันหาไม่ได้อีกแล้วแต่ว่าได้ยินคำสอนของพระพุทธเจ้าเปล่าประกาศไว้ว่าหนทางนี้เป็นหนทางแห่งความเป็นอิสระแค่คำว่าอิสระนั่นแหละหรือเรียกว่านิพพานนั่นแหละแค่คำว่านิพพานคำเดียวเนี่ยทำไมมันตึงจิตตึงใจเราได้ขนาดนี้อะไรวะคือนิพพานคำว่านิพพานนี่เป็นสิ่งที่ไม่มีทุกข์เลยนะเป็นความสิ้นไปแห่งทุกข์แค่คำว่านิพพานนี่มันตึงอยู่ในหัวจิตหัวใจเนี่ยเอาวะนะไหนๆก็ไล่จนสุดแล้วทางโลกนี่ก็ตายเปล่าแล้ว
ต่อให้มีเงินเป็นพันล้านก็ตายเปล่าเหนื่อยตายเปล่าจะลองเชื่อพระพุทธเจ้าสักชาติหนึ่งจะมีหรือไม่มีไม่รู้แหละนิพพานนั่นแหละในตอนนั้นนะจะมีหรือไม่มีเราไม่รู้เลยพบหน้าชาติหน้ามีไหมเราก็ไม่รู้อดีตชาติมีไหมเราก็ไม่รู้เลยแต่ว่าจะขอลองเชื่อพระพุทธเจ้าสักชาติหนึ่งเพราะไอ้คำว่านิพพานคำเดียวนี่แหละทำไมคำนี้มันรู้สึกว่ามันมีอะไรที่ต้องค้นหาต้องศึกษามันให้แจ้งต้องไปให้ถึงมันให้ได้เพราะคำว่านิพพานเนี่ยนะเป็นสิ่งที่ไม่มีทุกข์อยู่ในนั้นก็เพราะมันทุกข์ไงเราถึงอยากจะพ้นออกจากทุกข์มันเป็นยังไงนิพพานเนี่ยเห็นไหมจะขอเชื่อพระพุทธเจ้าสักชาติหนึ่งชีวิตนี้จะฝากให้พระพุทธเจ้าเห็นไหมจะฝากให้ท่านเลยจะเป็นจะตายจะบรรลุหรือไม่บรรลุจะมีจริงหรือไม่มีจริงเราไม่รู้แหละนิพพานขอลองดูสักชาติไม่เสียหายหรอกสมมุติว่าไปแล้วมันไม่มีอย่างน้อยๆมันก็ไม่ทุกข์มากไปกว่านี้เห็นไหมอย่างน้อยๆมันก็ไม่ทุกข์มากไปกว่านี้นี่แหละสิ่งที่ทำให้ครูบาต้องออกมาบวชเพราะมันทุกข์เราล้มเหลวมากกับการหาความสุขของโลกหรือจะพูดในภาษาธรรมก็เรียกว่ารู้สึกตัวแล้วเริ่มรู้สึกตัวแล้วว่าไอ้โลกเนี่ยไม่มีอะไรแน่นอนเลยไม่มีแก่นสารสาระเลยเที่ยวก็ไม่สนุกแล้วตอนนั้นทำอะไรก็ไม่สนุกแล้วเพราะมันไม่มีสาระเห็นว่าโลกนี้ไม่มีสาระเลยเป็นของที่ไม่แน่ไม่เที่ยงไม่ไว้ใจไม่ได้ไงพูดง่ายคือไว้ใจไม่ได้เลยแล้วแสวงหาที่พึ่งไงแล้วแสวงหาที่เราจะไว้ใจได้ที่สุดในตอนนั้นนะเป็นอย่างนี้เนี่ยที่จะออกบวชก็เพราะสิ่งนี้แหละนะมีไหมคำถามมีค่ะคำถามจากคุณพี่สิตานะคะเราปฏิบัติธรรมจนเราไม่อยากปฏิบัติต่อสามีถือว่าเราเป็นภรรยาที่ไม่ดีไหมคะมันอยู่ด้วยกันไม่ได้หรอกนะมันไม่สามารถจะอยู่ด้วยกันได้เลยถ้าเข้าถึงกระแสของธรรมแค่จะมีเพศสัมพันธ์กันเนี่ยมันก็ทุกข์พอตายแล้วอยู่ไม่ได้ทำไม่ได้เลยเพราะมันไม่เอาอารมณ์นั้นแล้วการอยู่คือการจำใจอยู่เท่านั้นไม่ได้อยู่ด้วยความรักไม่ได้อยู่ด้วยความห่วงใยห่วงหาอะไรเหมือนเมื่อก่อนนะอยู่เพราะเป็นหน้าที่เท่านั้นมันอยู่ด้วยกันไม่ได้ถ้ามันเข้าถึงธรรมจริงๆมันต้องออกเขาเรียกว่าสละเรือนเข้ามาครองพรหมจรรย์เข้าใจไหมคำว่าครองพรหมจรรย์เนี่ยสละออกจะให้มันมีเพศสัมพันธ์นี่โอ้ยฝันแล้วเถอะทำไม่ได้หรอกถ้ามันเข้ามาถึงจุดนี้นะใครจะว่าเห็นแก่ตัวช่างเถอะมีแต่เอาตัวเองให้รอดก่อนเพราะคนที่ล้างไว้นะเขาเห็นแก่ตัวเหมือนกันถ้าจะพูดนะคนที่ล้างไว้ก็เห็นแก่ตัวเหมือนกันเนี่ยแต่คนที่หนีออกมาเขาก็ว่าเราเห็นแก่ตัวเหมือนกันก็ทุกคนก็ต่างทำเพื่อตัวเองทั้งนั้นเลยเราออกมาปฏิบัติทำเพื่อตัวเองทั้งนั้นไม่ได้ปฏิบัติเพื่อคนอื่นเลยเนี่ยทุกคนมันเห็นแก่ตัวทั้งนั้นแหละเพราะมันมีตัวอยู่มันก็ย่อมเห็นแก่ตัวทำยังไงมันถึงจะสลัดตัวนี้ทิ้งไปได้เนี่ยมันอยู่ไม่ได้หรอกนะถ้ามันถึงทำนะอะไรมันก็ไม่เอาทั้งนั้นนะช้างมาฉุดก็ไม่อยู่พ่อแม่เรายังทิ้งมาได้นับภาษายังผัวนะนับภาษายังเมียนะแต่ชีวิตเรายังจะมอบให้พระพุทธเจ้าได้เลยนับภาษาอะไรผัวเมียเข้าใจไหมคำถามจากคุณโชคพิพัฒน์นะคะช่วงนี้ดูลมหายใจแน่นมากครับทำยังไงดีครับ ให้มันแน่นแหละดีแล้วนะ
เรียกว่าเห็นลมเข้าลมออกแล้วก็เห็นสภาวะของกาย เห็นความรู้สึกมันแน่นแล้วมันเกิดความพอใจหรือไม่พอใจล่ะเห็นความทุกข์ไหมอาศัยสภาวะนั้นเพื่อเห็นความเขาเรียกว่าเห็นอารมณ์ข้างในมันผุดขึ้นอย่าทิ้งลมหรือถ้าอยากปล่อยผ่อนคลายมันก็หายใจเบาๆทำลมเบาๆลมละเอียดลมยาวถ้าเราเพ่งจ้องลมเกินไปมันจะแน่นเราอัดลมถี่ลมยาวหนักแน่นให้ปล่อยลมซาบไปทั่วกายหายใจเข้าแล้วทำความรู้สึกให้มันทั่วกายทั้งหมดให้ลมมันวิ่งไปทั่วกายดูลมเบาๆสบายทำจิตให้เบิกบานอยู่กับลมอย่าไปกดข่มมันไว้ทำจิตให้เบิกบานอย่างเงี้ยพูดง่ายๆคือทำความรู้สึกให้มันสดชื่นเนี่ยเหมือนคนเล่นโยคะน่ะฉันล่าเริงอย่างเงี้ยก็เรียกว่าทำจิตให้เบิกบานนะอย่าไปทุกข์อย่าไปกดข่มมันร้ายนะให้รู้จักกำลังตนแต่อย่าทิ้งลมไปเด็ดขาดคำถามจากคุณชามนะคะครูบาปฏิบัติมาร่วมกี่ปีแล้วครับไม่ได้นับเลยนะครูบาไม่ได้หมายเอาการนั่งสมาธิเป็นการปฏิบัติธรรมเท่านั้นการเรียนรู้ตั้งแต่มีชีวิตขึ้นมาเนี่ยครูบาถือว่าเป็นธรรมทั้งหมดเลยลองผิดลองถูกมาเท่านั้นตั้งแต่ธรรมของดีชั่วถูกไหมอันนี้ดีอันนี้ไม่ดีตั้งแต่เป็นเด็กน้อยๆหนึ่งล้วนแต่เป็นชีวิตจนมาถึงธรรมตัวละเอียดถ้าเริ่มมาศึกษาศาสนาพุทธจริงๆก็ไม่กี่ปีนะช่วงเรียนมหาลัยเท่านั้นเองที่มาศึกษาไม่กี่ปีคำถามจากพระก้านรงค์นะคะกราบนมัสการครับครูบาเวลานั่งสมาธิทำยังไงไม่ให้ปวดขาครับต้องดูสรีระร่างกายตัวเองก่อนแรกนะไม่ให้ปวดนี่เป็นไปไม่ได้เพราะมันมีขานะมันจึงปวดขาไม่อยากปวดขาตัดขาทิ้งดูร่างกายตัวเองใช้เบาะที่มันนุ่มสบายนะลองตูดขึ้นมานิดนึงให้ขามันต่ำกว่านิดนึงแล้วก็นั่งสบายอย่าให้ลำบากเกินไปอย่าให้สบายจนเกินไปไปนั่งพิงก็ไม่ได้มันจะหลับนั่งให้มันพอดีนะถ้ามันปวดขาขึ้นมาก็ขยับนะขยับแต่กำหนดรู้อยู่รู้ลมอยู่รู้ว่าขยับอยู่กลับมาที่ฐานของลมปฏิบัติให้มันง่ายๆหน่อยนะอย่าไปเพ่งเข่งตึงนะลืมตานั่งดูลมก็ยังได้เลยปฏิบัติหากรู้ลมเข้าลมออกอยู่รู้นั่นคือการปฏิบัติทั้งหมดนะถ้ายังไม่พร้อมสู้อย่าเพิ่งไปสู้นะให้ใจมันมีกำลังให้ใจมันเบิกบานก่อนนะไม่มีสติอยู่หรือว่าใครที่มีความอาจหาญพร้อมเนี่ยจะสู้นี่เอาเลยทีนี้ซัดตายเป็นตายเลยทีนี้นั่นสำหรับพวกรถ10 ล้อรถบรรทุกนะ3 ล้อมอเตอร์ไซค์ก็ไปตามกำลังตัวเองมีขามันก็ปวดขาเพราะสิ่งนี้มีสิ่งนี้จึงมี จะหมดปัญหาในการปวดขาคือไม่มีขาไปถามคนขาด่วนมึงเดิมมันไม่เคยปวดขาจักเทียอีลีดิซุ่มคนขาขาดไปถามมันหมดว่าเคยปวด ทุกข์กับสิ่งที่มันมีนั่นแหละเข้าใจไหมหมดคำถามค่ะวันนี้ก็สมควรแล้วสมควรเก็บเวลาก็หวังว่าจะได้ประโยชน์วันนี้เป็นธรรมะสบายซึ่งครูบาไม่ค่อยพูดอย่างนี้เท่าไหร่นะปกติเราซัดแรงนะแต่เมื่อเช้านี้ซัดหนักเกินไปวันนี้ก็เลยเอาสบายหน่อยก็หวังว่าจะได้ประโยชน์นะผู้ที่ได้ยินได้ฟังไม่ได้มากก็ได้น้อยใครมาหาประโยชน์ได้ประโยชน์นะใครมาจับผิดก็ได้แต่โทษนะให้ดูตัวเองอย่าไปดูคนอื่นทำทั้งหมดทั้งมวลทุกสิ่งทุกอย่างเพื่อตัวเองทั้งนั้นการให้คนอื่นก็เพื่อให้ตัวเองนั่นแหละการทำเพื่อตัวเองก็คือให้คนอื่นรักษาเราคนเดียวเท่ากับรักษาคนทั้งโลกจำไว้ให้ดีนะรักษาเราคนเดียวนี่นะเท่ากับรักษาคนทั้งโลกไม่ต้องไปเที่ยวรักษาใครรักษาแค่เราคนเดียวเนี่ยพอแล้ว
ถ้าเราดีแล้วนี่คนมาอยู่ใกล้เรามันก็ดีไปหมดนะถึงเขาไม่ดีมาอย่างนั้นเขาก็ซึมซับความดีจากเราไปได้นะโดยธรรมชาติมันจะผลักดันตัวมันเองหรือเรียกว่าศีลถ้าศีลไม่เสมอกันมันอยู่ด้วยกันไม่ได้นะอย่างคนกินเหล้าคนไม่กินเหล้านี่ไปด้วยกันไม่ได้หรอกมันย่อมผลักดันออกจากกันโจรกับตำรวจก็ไปด้วยกันไม่ได้ อย่างเงี้ยนะถ้าพูดในภาษาที่มันสมควรที่มันจะเป็นนะแต่สมัยนี้โจรกับตำรวจไปกันได้ เข้าใจไหมนั่นแหละแต่ในสิ่งภาษาที่มันสมควรที่จะเป็นเหมือนความมืดกับความสว่าง ไปด้วยกันไม่ได้ อยู่ด้วยกันไม่ได้ ความสว่างถึงตรงไหนความมืดก็หายไปตรงนั้น กิเลสกับธรรมก็เช่นกันธรรมะถึงตรงไหนกิเลสหายไปตรงนั้นจนใจนี้มีธรรมครองมีเมตตากรุณาเป็นเครื่องครองใจมีความอดทนเป็นเครื่องครองใจรวมไปทั้งหมดมีศีลสมาธิปัญญาเป็นเครื่องครองใจใจเป็นศีลใจเป็นสมาธิใจเป็นปัญญาหรือจะรวมให้รัดสั้นที่สุดเลยมีสติเป็นเครื่องครองใจนั่นคือกัลยาณมิตรทั้งหมดของจิตสตินั่นแหละคือกัลยาณมิตรทั้งหมดเข้าใจไหมสตินั่นแหละคือพุทธะปลุกมันให้ตื่นนะก็หวังว่าจะได้ประโยชน์วันนี้ก็สมควรแล้วนะจบแต่ขออนุญาตอ่านบูชาธรรมนะคะคุณธรินพัฒน์100 บาทคุณโชคพิพัฒน์500 บาทค่ะ